สวัสดีครับครูพี่บิ๊กนะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง TBAT Chemistry นะครับโดยก่อนอื่นเนี่ยจะขอแนะนำก่อนว่าทางสถาบันนะครับมีคอร์ส TBAT Chemistry ซึ่งสามารถเลือกเรียนได้ทั้ง2แบบด้วยกันนะครับก็คือว่าสามารถที่จะมาเรียนที่สถาบันได้เลยโดยที่เรียนได้กับติวเตอร์แบบตัวต่อตัวได้เลยนะครับหรือว่าสามารถเลือกเรียนแบบเป็นออนไลน์กับติวเตอร์ตัวต่อตัวได้เช่นเดียวกันนะครับคอร์สนี้นะครับจะสอนโดยคุณครูนะครับหรือว่าติวเตอร์ที่จบปริญญาโทขึ้นไปและเชี่ยวชาญเกี่ยวกับข้อสอบ TBAT Chemistry โดยตรงนะครับซึ่งแน่นอนว่าจบจากทั้งมหาลัยในประเทศไทยแล้วก็มหาลัยต่างประเทศด้วยอันที่2นะครับน้องๆสามารถที่จะสมัครเรียนเป็นคอร์สวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถเริ่มเรียนได้หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ถ้าสนใจสามารถที่จะเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าแอดไปที่บ้านเขียวนะครับแอดจุฬาติวเตอร์แล้วก็ทักมาถามแอดมินได้นะครับว่าสนใจคอร์สนี้นะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับโอเคครับเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อ TBAT Chemistry ที่สำคัญแล้วนะครับก็คือว่าเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานของเคมีนะครับที่ทุกๆคนจะต้องรู้แล้วก็เป็นพื้นฐานในเรื่องของการสอบ TBAT Chemistry ด้วยแล้ววันเนี้ยเรื่องที่เราเรียนนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Elements and Compounds 2คำนี้นะครับมันมีความสำคัญกันอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยพี่อยากจะให้น้องๆลองนึกภาพก่อนว่า Elements เนี่ยมันเปรียบเสมือนสิ่งที่เล็กที่สุดถ้าพูดมุมมองจากร่างกายของเราเองเนาะร่างกายของเราเองเนี่ยสิ่งที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์ถูกไหมครับที่ทำให้เกิดเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็organ system พวกนั้นไปเนาะแต่ว่าแม้ว่าเซลล์จะเล็กแล้วนะครับแต่เซลล์ก็มีองค์ประกอบที่เป็นคาร์บอนซึ่งแน่นอนว่าคาร์บอนก็คือ Elements หรือว่าธาตุประเภทหนึ่งเหมือนกันนั่นก็หมายความว่าอะตอมนะครับหรือ Elements คือเล็กกว่าเซลล์อีกดังนั้นนะครับ Element เนี่ยในความหมายของเชิงเคมีนะครับก็คือเป็นธาตุที่มีหน่วยไม่ใช่มีหน่วยสิครับเป็นธาตุที่เป็นหน่วยย่อยๆแล้วก็หน่วยที่เล็กที่สุดของสารประกอบหรือว่าโมเลกุลต่างๆอันนี้ก็จะเขียนเป็นลักษณะของอะตอมนะครับอันเดียวล้วนๆเลยซึ่งตัว Element ตัวเนี้ยครับมันจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไปเนาะซึ่งก็ปรากฏอยู่ในตารางธาตุนะครับต่อไปทีนี้ Compounds เกิดจากอะไรครับ Compound ก็คือเป็นสารประกอบที่ประกอบไปด้วยกลมๆ2อันนี้นะครับ2อันรวมกันนั่นก็หมายความว่าเกิดจาก Element 2 Elements นะครับนี่รวมกันก็จะได้เป็นสารประกอบ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนเนาะดังนั้นเนี่ยครับอ่าดังนั้นเนี่ยเรื่องของ Element และ Compound อะครับก็จะเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของสารที่เรียกว่าโมเลกุลครับ และในโมเลกุลนะครับก็จะเกิดจากอะตอมหรืออาจจะเกิดจากสารประกอบ2ชนิดมารวมกันด้วยตัวเชื่อมตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าพันธะ อามันก็จะมีพันธะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ต่อว่าพันธะที่เชื่อมระหว่างโมเลกุลมีอะไรบ้างเนาะมันก็จะมีพันธะที่เชื่อมกันด้วยไอออนนะครับและพันธะที่เชื่อมกันด้วยมาทัดที่เรียกว่า covalent นะครับรวมไปถึงแรงอ่อนๆด้วยนะมีแรงที่ยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็รวมกันประกอบกันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ความแข็งแรงมากขึ้นเหมือนภาพเนี้ยครับที่เป็นเพชรเนาะซึ่งเขาบอกว่าอะไดมอนด์เนี่ยมันเป็น pure form ใช่ไหมครับก็หมายความว่าเป็นรูปเป็นลักษณะเอ่อบริสุทธิ์ของธาตุคาร์บอนนั่นหมายความว่าเพชรก็คือคาร์บอนล้วนๆแต่เป็นคาร์บอนที่มีการจัดเรียงโครงสร้างที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีหลากหลายมิติก็เลยทำให้เพชรเนี่ยเป็นคาร์บอนที่แข็งแรงธาตุหนึ่งเลยนะครับ โอเคทีนี้หน้าเนี้ยนะครับเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรหน้านี้จะให้ทุกคนดูว่า
ทุกๆอย่างบนสิ่งบนเขาเรียกว่าทุกๆอย่างในรอบตัวเราเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของธาตุอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีธาตุแต่ละชนิดที่ในในอัตราส่วนที่แบบไม่เท่ากันอย่างเช่นในภาพนี้จะเป็นองค์ประกอบของเปลือกโลกนะครับจะเห็นเลยภาพ A ตรงนี้เป็นองค์ประกอบของเปลือกโลกซึ่งดูสัดส่วนดิครับส่วนที่เยอะที่สุดที่เจอในเปลือกโลกก็คืออะไร ซิลิคอนเห็นไหมตั้ง 27.2%แน่แล้วก็ตามมาด้วยออกซิเจนเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ 45.2%นั่นก็หมายความว่าซิลิคอนกับออกซิเจนเจอมากเลยในเปลือกโลกหรือว่าแก่นโลกหรือว่าองค์ประกอบของโลกเราและนอกนั้นก็จะเจอพวกอลูมิเนียมเนาะ8%ไอออนแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุอื่นเยอะมากตามภาพเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาโฟกัสที่ร่างกายของเราตามภาพเลย องค์ประกอบหลักของร่างกายของเราก็คือออกซิเจนครับแน่นอนว่ามันเป็นตัวแทนของน้ำนั่นเองเนาะเพราะร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำเป็นจำนวนมากแล้วรองลงมาก็จะเป็นคาร์บอนนะครับที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์นั่นเองแล้วก็ไฮโดรเจนไนโตรเจนแคลเซียมฟอสฟอรัสเรียงลำดับเปอร์เซ็นต์ตามที่เห็นเลยทีนี้นะครับการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุทางเคมีนะครับเขาบอกว่ามันถือว่าเป็นสัญลักษณ์เนาะหรือ symbol ที่แสดงถึงตัวอักษร1ถึง2ตัวแค่นั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวอักษรที่มากกว่า1หรือ2ตัวเนี่ยมันจะไม่ได้เรียกว่าเป็นธาตุแล้วดังนั้นธาตุนะครับจะมีอักษรย่อที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาละตินนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นธาตุนั้นๆอย่างเช่นดูตารางนะครับอย่างเช่นอลูมิเนียมก็จะย่อเป็น Al 2ตัวนะครับถ้าสมมุติว่าเราย่อเป็น A มันก็จะสื่อความหมายไม่ได้ถูกไหมดังนั้นก็เลยต้องเป็น Al หรืออาจจะเป็นตัวคาร์บอนอย่างเงี้ยครับคาร์บอนแคลเซียมคลอไรด์หรือว่าโครเมียมอย่างเงี้ยถ้าเราย่อด้วยอัลฟาเบตหรือว่าตัวอักษรตัว C เหมือนกันมันก็จะแยกไม่ออกใช่ไหมดังนั้นเขาก็เลยต้องออกแบบทุกอย่างให้มันจำง่ายมากขึ้นโดยการใช้อีกตัวอักษรตัวหนึ่งนะครับมาทำให้เราจำธาตุได้ง่ายขึ้นนั่นเองนี่ก็จะเป็นแคลเซียมนะครับแล้วก็คาร์บอนก็ไหนๆคาร์บอนก็เป็นธาตุที่ตัวเล็กที่สุดแล้วก็เลยให้เป็นคาร์บอนตัว C ตัวเดียวแล้วกันเนาะส่วนอื่นๆก็ย่อตามตัวอักษรอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการเขียนอ่าธาตุนะครับทีนี้เมื่อธาตุเจอกับธาตุเดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้นิดหนึ่งนะมันจะมี Ionic Compound นะครับสารประกอบ Ionic อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่ามันจะมีตัวลิงก์เชื่อมกันอยู่นะครับทำให้เกิดสารประกอบตัวแรกก็คือ Ionic Compound นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอวาดภาพตรงนี้ข้างๆแล้วกันนะสมมุติว่าเรามีอิเลเมนต์2อันสีส้มนะครับแล้วก็สีน้ำเงิน2ตัวนี้นะขนาดก็ขนาดอะไรก็ได้แต่พยายามจะให้มองเห็นเป็น2สีนะครับทีนี้คำว่า Ionic Compound คืออะไร Ionic ก็คือย่อมาจากไอออนใช่ไหมครับแปลว่ามันจะต้องเป็นประจุ2ตัวมารวมกันนึกภาพว่าประจุของทุกสารทุกชนิดบนโลกอะครับมันก็จะมีแค่บวกลบแล้วก็ไม่มีประจุถูกปะนั่นก็หมายความว่าถ้าธาตุ2ธาตุจะมารวมกันเป็น compound มันก็จะต้องจับกันระหว่างอะไรครับบวกได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันผลักกันถูกไหมบวกกับบวกมันจับกันไม่ได้มันยากบวกก็ต้องจับกับลบถูกไหมครับโดยหลักทั่วๆไปมันก็ต้องจับกันแบบนี้ทีนี้ประจุบวกกับประจุลบทางเคมีเขาจะเรียกว่าอะไรดูทางหัวข้อ2.6.1นะครับก็ประจุบวกนะครับเราจะเรียกว่า cation นะครับ ส่วนประจุลบก็จะเรียกว่า anion นี่ก็จะมี cat กับ an 2ตัวพอประจุทั้งบวกแล้วก็ลบเนี่ยมันมาเจอกันมันก็เลยสามารถที่จะจับกันได้แล้วก็อยู่คงสภาพแบบนั้น
ได้นะครับ แต่ว่าการรวมกันแบบเนี้ยมันก็สามารถหลุดได้เหมือนกัน เดี๋ยวการหลุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาหรือว่าการทำลายพันธะพวกนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอีกหัวข้อถัดไปเนาะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าประจุบวกกับประจุลบอะครับมันมีที่มาที่ไปยังไง ทุกคนจะสงสัยแน่นอนว่าเอาก็ในเมื่อตารางธาตุมันมีโซเดียมที่มันเป็น N กับ A ใช่ไหมครับที่มันเป็นแบบไม่มีประจุเพราะว่ามันเป็นของแข็งแล้วโซเดียมที่เป็นประจุมันมายังไงเพราะว่าอย่างที่บอกอะครับว่าประจุของธาตุแต่ละธาตุนะครับมันจะมีบวกมีลบแล้วก็มีศูนย์นั่นหมายความเป็นตัวแทนของโปรตอนอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนโอเคไหมโปรตอนนิวขอโทษครับอันนี้อิเล็กตรอนนะแล้วก็เป็นนิวตรอน นั่นก็หมายความว่าสถานะของธาตุตัวเนี้ยมันเหมือนโดนปัจจัยอื่นๆรบกวนเลยทำให้ความเป็นประจุบวกลบและศูนย์ที่มันมีอยู่อะมันมันไม่บาลานซ์กันก็เลยทำให้โซเดียมจากที่มันไม่มีประจุเลยที่มันเป็นศูนย์นะครับกลายเป็นประจุบวก นั่นหมายความว่าโซเดียมที่เป็นประจุบวกสถานะของมันคือมันมีประจุลบน้อยกว่าประจุบวกมันเลยแสดงออกมาเป็นประจุบวกถูกปะอะไรที่มันมากกว่ามันก็จะออกมาแบบนั้นถูกไหมครับดังนั้นโซเดียมประจุบวกก็คือเป็นแคทไอออนใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าแล้วความเป็นบวกอะมันบอกอะไรได้อีกครับมันบอกว่ามันมีความอาจจะเกิดการสูญเสียได้ง่ายกว่าประจุลบหมายความว่าไงครับหมายความว่าค่าของประจุอะครับประจุบวกเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดหรือความแอคทีฟที่น้อยกว่าค่าที่เป็นประจุลบดังนั้นโซเดียมอะครับ เขาจะโดนดึงประจุบวกเนี่ยออกไปได้ง่ายกว่านะได้ง่ายกว่าโมเลกุลที่เป็นประจุลบนั่นเองนะครับทีนี้ต่อนะทีนี้นะครับอีกอันหนึ่งครับสมมุติว่าเป็นคลอไรด์คลอไรด์ไอออนตามในที่เขาเขียนตรงนี้นะครับคลอไรด์ไอออนพี่ขอใช้สีแดง คลอไรด์ปกติแล้วในตารางธาตุก็จะเขียน Cl ทั่วๆไปถูกปะแต่ในที่นี้คือ Cl ลบหมายความว่ามันก็จะมีความเป็นประจุลบมากกว่าประจุบวกถูกไหมครับนั่นหมายความว่าคลอไรด์หรือคลอรีนตรงเนี้ยมันโดนอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้ผลรวมของประจุอะมันไม่ใช่ศูนย์ นั่นหมายความว่าคลอไรด์ตัวนี้มันจะต้องคือมันโชว์ความเป็นลบอะแปลว่ามันมีความสามารถในการที่จะไปดึงอิเล็กตรอนจากตัวที่ง่ายกว่าที่หลุดง่ายกว่ามาได้ง่ายมากครับณตอนเนี้ยเรายังไม่ได้โฟกัสว่าความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนหรือความสามารถในการให้อิเล็กตรอนน่ะเรายังไม่โฟกัสขนาดนั้นนะครับ แต่พี่บอกไว้ก่อนเพราะว่าอันถัดไปแล้วนะมันจะเป็นลักษณะของการพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนเนี้ยถ้าเรามองแค่ประจุหรือผลรวมของประจุที่มันเป็นบวกกับลบครับมันเลยทำให้โซเดียมกับคลอไรด์จับกันโดยอัตโนมัตินะครับแล้ววิธีการเขียนการเขาเรียกว่าอะไรนะเขียนตัวเลขห้อยข้างล่างอะครับจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีตัวเลขห้อยการเขียนตัวเลขห้อยตรงเนี้ยก็จะไม่มีเพราะว่าตัวโซเดียมมันจะเป็นบวก1ใช่ไหมครับส่วนคลอไรด์จะเป็นลบ1มันไขว้กันก็เป็น1:1โอเคนะนี่คือ ionic compound แต่ประเด็นที่บอกว่าดึงอิเล็กตรอนกับไม่ดึงอิเล็กตรอนเนี่ยเอาไว้หัวข้อถัดไปนะครับแต่พี่อธิบายก่อนล่วงหน้า โอเคอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเหมือนกันสมมุติอีกอันหนึ่งครับสมมุติว่าเป็นแคลเซียมครับแคลเซียม2บวกกับคลอไรด์ลบการเขียนสูตรเคมีว่าเป็นแคลเซียมคลอไรด์แล้วห้อย2มันมาจากประจุของทั้ง2ตัวที่ไม่เท่ากันนั่นเองครับก็หมายความว่าแคลเซียมมันเป็นบวก
คลอไรด์มันเป็นลบมันก็จับกันได้อยู่แล้วถูกไหมครับโดยปกติบวกเจอลบจับกันได้เลยแต่ทีเนี้ยมันต้องมีการบาลันซ์กันครับเพราะว่าตัวแคลเซียมมันเป็นบวก2แต่คลอไรด์มันเป็น-1ณตอนเนี้ยสถานะของแคลเซียมกับคลอไรด์มันคือประจุมีประจุไหมด้านบนที่เขาเขียนตรงนี้ไม่มีประจุใช่ไหมครับแปลว่าผลรวมประจุเป็น0 ดังนั้นตอนเนี้ยเรามีบวก2แต่คลอรีนมี-1ดังนั้นเราก็ต้องทำให้คลอรีนเป็น-2ถูกเปล่านั่นก็หมายความว่ามันเลยเป็นที่มาของการไขว้ประจุตรงเนี้ยครับเราก็จะได้เป็นแคลเซียมไขว้ด้วย1จากคลอไรด์ถูกเปล่าแล้วก็คลอไรด์หรือคลอรีนก็จะห้อย2แทนมันก็เลยทำให้ประจุตรงนี้เป็น+2บวกกับ-2ก็จะกลายเป็น0พอดีอันนี้คือวิธีการเขียนสูตรเคมีที่เกิดจากพันธะไอโอนิกนะครับตัวอย่างเฉยๆเนาะทีนี้ถัดไปครับถัดไปตัวพันธะไอโอนิกอะครับสามารถที่จะเกิดได้มากกว่า2อะตอมหรือสามารถมีประจุที่เยอะกว่าแบบเมื่อกี้ได้เราจะเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของ Polyatomic Ion นั่นเองครับก็คือมันจะเป็นกลุ่มก้อนของประจุแทนและเข้ามารวมเป็นสารประกอบตัวที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่หลักการก็เหมือนเดิมก็คือทำยังไงก็ได้ให้ประจุโดยรวมนั้นเนี่ยมันเป็นศูนย์ถ้าสถานะของสารประกอบประเภทนั้นน่ะมันไม่แสดงประจุนะเราก็ต้องบาลันซ์ยังไงก็ได้ให้มันเป็นศูนย์ตัวอย่างครับตัวอย่างในนี้เขาให้อะไรดีเขาให้ตัวสมมุติเป็นตัวอันนี้นะครับแคลเซียมคาร์บอเนต Ca แล้วก็ CO3 คือ Ca เนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือบวก2แต่ CO3 เนี่ยครับมันมันแสดงประจุเป็น2ลบหมายถึงคาร์บอนกับออกซิเจน3ตัวเนี่ยครับประจุทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วได้2ลบ นั่นก็หมายความว่าถ้าเรามองเป็นก้อนนะแคลเซียมคือก้อนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ CO3 ก็มองเป็นก้อนหนึ่งเลยนะดังนั้นก็จะเห็นว่าประจุมันคือบวก2กับ-2อยู่แล้วเนาะการไขว้กันก็บาลันซ์กันพอดีดังนั้นเวลาเราเขียนสูตรเคมีก็จะได้เป็นแคลเซียม CO3 โดยที่ไม่ต้องมีการห้อยเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะมันบาลันซ์กันหมดแล้วทีนี้อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับว่าทำไมคาร์บอนกับ O3 มันรวมแล้วได้2ลบถูกปะเพราะจริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้อะถ้าเราลองนึกภาพตามถ้าเป็นโซเดียมกับคลอไรด์โซเดียมบวก1คลอไรด์ลบ1แค่นั้นคือจบถูกปะคือประจุใครประจุมันแต่ว่าอันเนี้ยมันคือ CO3 แล้ว total คือ2ลบอะมันมายังไงอะมันมาเพราะค่าทางประจุด้านในตรงนี้ครับของ CO กับ C กับ O นั่นเองเดี๋ยวโยงมาข้างล่างนิดนึงโยงมาข้างล่างก่อนปึ๊บทีนี้ถ้าเราดูอัตราส่วนดูจำนวนนะครับตอนเนี้ย CO3 มันก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอนตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีออกซิเจนนะครับทั้งหมด3ตัวทีนี้พี่จะอธิบายเรื่องของการดึงประจุกันแล้วนะครับจากที่เกริ่นไว้ตอนแรกจำได้ใช่ไหมว่าประจุลบมันจะมีความสามารถในการดึงประจุมามากกว่าธาตุที่เป็นประจุบวกตอนนี้กำลังจะแสดงแบบนี้ให้ดูแล้วนะครับคาร์บอนอยู่หมู่4ใช่ไหมครับแน่นอนว่าหมู่4เนี่ยมันมันกลางๆเนาะหมายถึงว่าธาตุ2ธาตุมันจะมารวมประจุกันหรือว่ามีการสร้างพันธะขึ้นมามันจะต้องเป็นไปตามกฎออกเตต
ก็คือเป็นกฎที่ต้องทำให้อิเล็กตรอนครบ8หมายถึงคาร์บอนจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวมันครบ8ออกซิเจนจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันครบ8เราเลยเรียกว่าเป็นกฎออกเตตทีนี้คาร์บอนอยู่หมู่4ใช่ไหมครับแปลว่ามันอยู่หมู่4แสดงว่ามันมา4แล้วใช่ปะแปลว่าอิเล็กตรอนมันมี4ตัวขาดอีก4ถูกไหมครับดังนั้นมันก็ขาดอีก4แต่บังเอิญว่ามันไปจับกับออกซิเจน3ตัวทีนี้ออกซิเจนอยู่หมู่6ใช่ไหมครับตามตารางธาตุออกซิเจนประจุหมู่6มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ฮะอิเล็กตรอนของมันมี6ถูกไหมครับพี่ก็จะวาด6อันนะ2 3 4 5 6ประเด็นก็คือออกซิเจนมันมี6มันขาดเท่าไหร่ครับมันขาดอีก2ถูกไหมสิ่งที่มันทำก็คือมันก็ต้องไปยืมอะไรเขามาครับคาร์บอนใช่ปะก็มันตอนนี้มันกำลังจับกับคาร์บอนแล้วมันก็ต้องยืมจากคาร์บอนมาแล้วคาร์บอนมันขาด4ใช่ไหมดังนั้นเวลามันมาเชื่อมกันนะครับตัวอิเล็กตรอนของตัวคาร์บอนเนี่ยใช้สีน้ำเงินนะมันอยู่แค่4ตัวมันก็จะเอาส่วนอิเล็กตรอนตรงนี้ครับมาแชร์ปึ๊บฉันขอ1ตัวออกซิเจนตัวที่2ก็ขออีก1ตัวได้ไหมออกซิเจนตัวที่3ก็ขออีก1ตัวได้ปะล่ะแต่ทีเนี้ยประเด็นคือถ้ามันขอแบบเนี้ยมันครบหรือยังมันก็ยังไม่ครบถูกปะดังนั้นการเขียนแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นเขียนยังแบบนี้ยังถือว่าไม่ครบเพราะว่าออกซิเจนมันไปขอตัวหนึ่งยังเป็น7อยู่มันยังไม่ได้ใช่ไหมงั้นแบบนี้ก็เขียนผิดแบบนี้เขียนไม่ได้ลบก่อนสิ่งที่ทำได้คือยังไงครับมันก็ต้องควบรวมถูกไหมมันก็ต้องควบรวมใช่ไหมครับมันต้องไปเอาไอ้2ตัวเนี้ยมาถูกไหมครับเฮ้ยลบก่อนนะเนี่ยมันก็จะต้องเอาอันเนี้ยมายืมเขามายืมเขามาครับแล้วไงหมดแล้วนี่แล้วไอ้ออกซิเจนอีกตัวหนึ่งทำไงออกซิเจนอีกตัวหนึ่งไม่ครบใช่ปะทำไงคือไอ้ออกซิเจน2ตัวบนมันครบแล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันไปยืมคาร์บอนมา2อีกตัวหนึ่งยืมคาร์บอนเป็น2แปลว่าคาร์บอนครบแล้วฉันต้องการ4ครบถูกไหมครับแล้วก็ตัวออกซิเจนก็ต้องการอีกแค่2ก็ครบแล้วเพราะออกซิเจนตัวนี้ขอมา2ก็ครบ8ดังนั้นแปลว่าออกซิเจนตัวนี้มันเป็นออกซิเจนที่ขาดอีก2หมายถึงขาดอิเล็กตรอนอีก2ตัวดังนั้นเลยทำให้ CO3 ต้องแสดงประจุเป็น2ลบเพื่อแสดงว่าฉันยังขาดอีก2นะขอมาเติมเต็มหน่อยได้ไหมดังนั้นมันเลยกลับขึ้นไปข้างบนครับว่าทำไม CO3 ถึงมี2ลบเพราะว่าภายในของมันมันขาดอีก2จริงๆเพราะไอ้คาร์บอนไอ้ออกซิเจนตัวล่างสุดมันไม่มีให้กรอกแล้วใช่ไหมล่ะมันก็เลยต้องโชว์2ลบแล้วบังเอิญไอ CO3 มันก็เป็นก้อนใช่ไหมครับมันเป็นก้อนหนึ่งมันแสดงเป็น2ลบมันก็ต้องไปหา2บวกมาถูกปะเพราะ2ลบแปลว่าต้องการอีก2แต่ขออีกสัก2ได้ไหมก็ต้องไปขอจากประจุบวกมาใช่ไหมครับเพราะนั้นประจุบวกมีความเสียสละในการให้เขาก็จะให้2แล้ว CO3 ก็ขาดอีก2ก็เจอกันพอดีมันก็จะกลายเป็น CaCO3 ที่ประจุสุดท้ายรวมกันเป็น0โอเคปะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเป็นการแบบใช้กฎออกเตตในการบอกสถานะประจุแต่ถามว่าพันธะของแคลเซียมคาร์บอเนตตัวนี้เป็นพันธะแบบไหนก็ต้องตอบว่ามันคือพันธะไอออนิกเพราะว่า
มันยังใช้ประจุอยู่ในการจับกัน แม้ว่าข้างในจะมีพันธะโคเวเลนต์หรือการแชร์อิเล็กตรอนกันเกิดขึ้นก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็มาจับกันด้วยประจุบวกทั้งบวกกับลบ มันก็เลยเป็นพันธะไอออนิก เพราะพันธะไอออนิกอะครับ เราจะดูตัวโดยรวมอะก้อนใหญ่ๆของสองตัวเนี่ยมาเจอกัน แล้วทำให้ประจุมันบาลานซ์กันเหลือศูนย์นะครับ แต่ทีนี้คำว่า polyatomic ion ก็คือหมายความว่าคือมันหมายความว่าเป็นแบบมันมีหลายๆประจุอะมันมีหลายๆธาตุมารวมกันเขาก็เลยใช้คำนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปในภาพเนี่ยก็จะเห็นละว่าอ๋อทำไมมันถึงเรียกว่าเป็น polyatomic ion นะครับทีนี้ summary chart ตัวนี้ครับ พี่ก็พูดไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะว่ามันจะมีสารประกอบจะมีพันธะ2อันนะครับคือไอออนิกกับพันธะที่เป็นโมเลกุลาร์พันธะไอออนิกก็คือสถานะของสารแล้วกันเนาะสถานะบวกสถานะลบเจอกันจบแต่ภายในไม่รู้ภายในเราค่อยไปดูอีกทีนึงว่าภายในมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแต่เราดูแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ถ้าเป็นคอม pound ที่เกิดจากพันธะที่เชื่อมกันโดยเนี่ยครับ covalent bond ก็คือมันจะเป็นการแชร์อิเล็กตรอนกันแหละมีการดึงอิเล็กตรอนจากคนนั้นมามีการแบบรับจากอิเล็กตรอนอีกคนหนึ่งมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นพันธะ covalent นะครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นโมเลกุลแล้วกันเพราะว่าโมเลกุลมันก็คือเกิดจากคอม pound หลายๆคอม pound มารวมกันด้วยถูกไหมครับแล้วก็หลายๆธาตุรวมกันเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มากขึ้นโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับประจุเลยเกี่ยวข้องกับการแชร์ล้วนๆนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือพื้นฐานส่วนแรกนะครับที่จะเป็นพันธะของสารประกอบทีนี้การจัดประเภทนะครับการจัดประเภทของสารเพียวนะฮะ pure substances ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2นะครับอันนี้ก็เรียกว่าสารบริสุทธิ์ใช่ปะมี2อันถูกไหมครับก็คือธาตุแล้วก็สารประกอบธาตุก็จะประกอบไปด้วยอะตอมถูกไหมครับกับโมเลกุลแล้วก็คอม pound ก็จะมีโมเลกุลกับไอออนซึ่งเอาจริงๆก็คือพันก็คือคอม pound เกิดจากพันธะไอออนิกกับโคเวเลนต์นั่นเอง อันนี้แค่สรุปเฉยๆนะครับสรุปว่าเอ่อว่าสารบริสุทธิ์หรือ pure substances เนี่ยก็มีแค่ธาตุกับสารประกอบแล้วเราก็รู้ไปแล้วว่าธาตุคืออะไรธาตุก็ประกอบด้วยอะตอมใช่ไหมหรือว่าธาตุ2ธาตุมาเจอกันอาจจะรวมกันเป็นโมเลกุลนะครับอีกอันนี้เป็นสารประกอบที่เกิดจากประจุรวมกันกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลรวมกันโอเคทีนี้อีกพาร์ทหนึ่งแล้วนะครับ นอกนอกจากที่เรารู้ว่าโอเค elements กับ compound คืออะไรแล้วสิ่งถัดไปเมื่อมันเกิดเป็นโมเลกุลขึ้นมาที่ขนาดใหญ่และมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับสารเหล่านั้นเนี่ยมันจะแสดง property ออกมา property ก็คือคุณสมบัติใช่ไหมครับเป็นคุณสมบัติ แต่ทีเนี้ยคุณสมบัติมันก็ตีความได้หลายแบบเนาะคุณสมบัติในด้านความแข็งแรงก็จะพูดถึงลักษณะทางกายภาพว่าทำไมมันถึงแข็งแรงถูกปะแล้วความแข็งแรงตัวนั้นเนี่ยมันส่งผลอะไรไหมกับปฏิกิริยาเคมีซึ่งถ้าเป็นพาร์ทของปฏิกิริยาเคมีก็จะมีคุณสมบัติทางเคมีเกิดขึ้นเหมือนกันนั่นหมายความว่า เมื่อสารเนี่ยครับหรือสารประกอบรวมตัวกันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยหรือเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนนะครับมันจะมีคุณสมบัติ
อยู่2แบบก็คือคุณสมบัติทางกายภาพแล้วก็คุณสมบัติทางเคมีนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับทางด้าน physical property ก่อนแล้วกันเนาะ physical property หมายถึงอะไรครับดูคำนิยามนิดนึงเพราะว่า TBAC ชอบออกคำนิยามนะครับ physical property of substance are those that can be observed or measured without changing the substance into another substance หมายความว่ามันก็แค่เป็นการมองด้วยตาเปล่าหรือเราสามารถที่จะวัดธาตุหรือองค์ประกอบเหล่านั้นได้เนาะว่ามันหนักมันเบามันขรุขระมันเป็นสีอะไรนะครับหรือว่ามันเป็นของแข็งมันเป็นของเหลวหรือว่ามันเป็นแก๊สเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าดังนั้นก็หมายความว่า physical property ใน1พาร์ตนะครับที่ทุกคนต้องรู้จักและก็เคยเห็นมาแล้วแหละก็รอบๆตัวเราเนี่ยแหละก็คือ physical state หรือสถานะของสารนั่นเองสถานะของสารครับก็จะมี solid liquid แล้วก็แก๊สใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูคำนิยามของ solid นิดนึงนะ solid ก็คือ composed of matter where the particles are close together and remain in relatively fixed position แปลว่าของแข็งจะต้องมีอนุภาคที่อยู่ติดกันเลยนะชิดกันเลยนะครับและมีความเป็นแบบอยู่คงที่นั่นหมายความว่าของแข็งคืออนุภาคมันจะต้องอยู่ติดกันและคงที่liquid ครับ liquid ก็จะเป็น composed of matter where the particles are close together เหมือนกันนะก็คือ particle อยู่ใกล้ๆกันแต่ but are able to move past one another หมายความว่าไงครับหมายความว่าของเหลวสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นิดหน่อยเนาะแม้ว่ามันจะอยู่เป็น particle ที่ใกล้กันก็ตามแต่มันเคลื่อนที่ได้ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้แหละคือของเหลวสามารถที่จะวัดเป็นวอลลุ่มได้นั่นเองก็คือปริมาตรเพราะว่าของเหลวมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะใช่ไหมครับ take the shape of the lower part of container ก็คือเปลี่ยนตามตัวภาชนะบรรจุว่ามันจะเป็นรูปทรงไหนอันนี้คือของเหลวส่วนแก๊สครับแก๊สนิยามของมันคือ made up of atoms or molecules that are not all close to one another and move independently in all directions with random motion มีคำว่า random motion คือการเคลื่อนที่แบบสุ่มมีคำว่า independently in all direction ก็คือมันไปทางไหนก็ได้มันไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลยมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันเคลื่อนที่แบบอิสระมากๆนะครับแปลว่าแก๊สไม่คงที่เคลื่อนที่ได้ไม่ขึ้นกับอะไรเลยจะไปทิศซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างได้หมดแล้วก็แบบสูงด้วยแปลว่าทิศทางไม่แน่นอนดังนั้นฮะมันก็เลยออกมาเป็นภาพนี้ตามที่เราเคยเห็นมาแล้วก็คือถ้ามันมีอนุภาคสีฟ้าเนี่ยนะครับคืออนุภาคเรียงติดกันเลยและคงที่อยู่อย่างนั้นไม่ขยับไปไหนก็จะเป็น solid แต่ถ้ามีความแบบว่าขยับนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนไปตามภาชนะเรียกว่า liquid ส่วนแก๊สก็อิสระเสรีไม่ขึ้นกับอะไรเลยนะครับจะไปทางไหนก็ไปได้หมดเลยทีนี้ตรงเนี้ยแหละคือสิ่งที่จะเจอบ่อยก็คือลักษณะของ physical change หรือ change in physical state ก็คือการเปลี่ยนสถานะครับถูกไหมทีนี้การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะครับคือคุณสมบัติหนึ่งของลักษณะทางกายภาพไม่ใช่เคมีนะครับ
แม้ว่าเราดูเหมือนกับว่าจะเหมือนมีการต้มเกิดขึ้นหรือมีการให้ความร้อนเกิดขึ้นก็ตามแต่มันไม่ได้เปลี่ยนคือมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีแม้ว่าจะใช้ความร้อนแต่มันคือการให้ความร้อนไปเพื่อทำให้อนุภาคมันมีการเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นแล้วอนุภาคที่มันเคลื่อนที่มันก็ค่อยๆทำให้สถานะของสารเปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวมาดูภาพข้างล่างทีเดียวแล้วกันเนาะ ดูนะครับภาพนี้คือออกบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแบบใดก็ตามภาพนี้มักจะออกเสมอว่าเขาต้องการวัดคอนเซปต์ว่าเราสามารถที่จะเข้าใจองค์ประกอบของกระบวนการต่างๆเหล่านี้ได้ไหมนะครับโดยซ้ายสุดนะครับจะเป็น Solid ขวาสุดจะเป็นแก๊สและตรงกลางคือ Liquid ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพก็คือการให้ความร้อนเข้าไปใช่ไหมครับคือเราต้องให้ความร้อนเข้าไปในระบบเมื่อให้ความร้อนแล้วอนุภาคอะครับของแข็งมันชิดติดกันอย่างงี้ใช่ไหมมันติดกันอย่างงี้ใช่ไหมครับพอให้ความร้อนไปปุ๊บเหมือนเรารับความร้อนมาแล้วอะเราเกิดอะไรขึ้นคือได้รับความร้อนแปลว่าเราร้อนขึ้นถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราแบบเย็นเหมือนได้รับพลังงานมาเอาง่ายๆได้รับพลังงานมามันก็คือการทำอะไรครับทำให้มันแอ็กทิฟมากขึ้นนั่นเองก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าไอ้สีชมพูตรงเนี้ยครับเมื่อได้รับพลังงานเต็มแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีการถ่ายเทไปยังอะตอมหรืออนุภาคข้างเคียงแบบนี้เหมือนเป็นการเติมพลังให้กับเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเกิดการสั่นแต่มันเป็นการสั่นที่อยู่กับที่ทีนี้ถ้าให้ความร้อนต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับโอกาสที่อนุภาคตรงเนี้ยครับมันเหมือนแบบมันรับเกินไปไม่ไหวแล้วอะโดยธรรมชาติอะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะต้องพยายามห่างออกดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าจากของแข็งอะครับมันก็จะกลายเป็นอนุภาคที่ห่างมากขึ้นนิดหนึ่งเพื่อให้สเปซเนาะเพื่อให้สเปซเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นของเหลวนั่นแปลว่าการให้ความร้อนเปลี่ยนจากสถานะของแข็งเป็นของเหลวก็จะเรียกว่าการ melt หรือว่าหลอมเหลวนะครับทีนี้พอเราให้ความร้อนต่อไปอีกขอโทษเราให้ฮีตต่อครับแปลว่าอนุภาคของเหลวก็ได้รับพลังงานมากขึ้นมากจนมันมีแรงมากๆครับมากพอที่จะวิ่งไปไหนก็ได้ดังนั้นสถานะแก๊สเลยเกิดขึ้นครับเพราะอนุภาคมันวิ่งแบบไม่มี direction เลยมันจะมาลงมาล่างได้หมดเลยครับนั่นก็หมายความว่าก็จะเกิดคำว่าจุดเดือดเกิดขึ้น เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นไอแล้วนั่นเองนะครับคือเป็นแก๊สทีเนี้ยขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่ของแข็งจนถึงแก๊สเนี่ยถามว่าเกิดสารใหม่ขึ้นหรือยังสารใหม่เกิดขึ้นไหมไม่มีถูกไหมครับไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นทุกอย่างยังคงเป็นอะไรครับเป็นน้ำถูกไหมมันคือโมเลกุลของ H2O แต่เป็น H2O ที่สถานะต่างกันของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซอืมดังนั้นนะครับเมื่อไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นเราจึงเรียกคุณสมบัติแบบนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนาะไม่ใช่เคมีนะครับทีนี้ถามว่าแล้วขากลับล่ะมันกลับได้ไหมหมายถึงจากแก๊สเป็นของแข็งได้ไหมคำตอบก็คือได้เพราะอะไรครับได้เพราะเราไปดึงพลังงานเขาออกมา จำได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้แก๊สได้ความร้อนไปเยอะมากๆแล้วครับถ้าเราต้องการให้เขากลับไปเป็นของเหลวอีกครั้งแปลว่าเราจะต้องดึงฮีตออกมาข้างนอกใช่ไหมก็คือดึงเหมือนตัดพลังงานเข้าไปอะเขาก็จะเคลื่อนที่ช้าลงถูกเปล่านั่นแหละเลยก่อให้เกิดคำว่า condense ก็คือการควบแน่นเกิดขึ้นจนกลายมาเป็น liquid ทีนี้ถ้าเราดึงความร้อนออกจาก liquid อีกรอบหนึ่งแปลว่าอะไรครับ liquid ก็จะไม่มีพลังงานแล้วมันเหมือนกับหมดแรงแล้วอะก็จะกลับมาที่ state เดิมก็คือ solid นั่นเองนั่นหมายความว่าการที่เราดึงความร้อนออกก็คือการให้ความเย็นหรือการ freeze ก็จะกลายเป็นจุดเยือกแข็งถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นภาพนี้สรุปว่าขั้นตอนไหนก็ตามที่มีการให้ความร้อนไปแล้วมีการเปลี่ยนสถานะเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นระบบดูดความร้อนถูกปะครับดูดความร้อนก็คือเอาพลังงานความร้อนเข้าไปแล้วเปลี่ยนสถานะส่วนขากลับตรงนี้ขากลับนะครับดึงออกใช่ไหมหมายความว่ามันจะต้องเป็นการคายความร้อนนั่นเองเนาะทีนี้ภาพนี้มันเอาไปใช้กับการคำนวณต่อซึ่งในวันเนี้ยเรายังไม่ได้พูดถึงในคำนวณแต่จะบอกว่ามันสามารถที่จะเอาภาพนี้นะครับไปคำนวณพลังงานความร้อนได้นั่นก็คือ Q เท่ากับ mL หรือ Q เท่ากับ mc delta T ต่อได้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ physical change ในแต่ละระดับอะครับเราก็จะไปทำคำนวณในพาร์ทที่เป็น Q เท่ากับ mL หรือ Q เท่ากับ mc delta T ได้โอเคต่อไปครับต่อไป chemical change ครับ chemical change สั้นๆง่ายๆเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารชนิดใหม่ขึ้นมานะครับดูนิยามนิดนึงครับ chemical property of pure substance refer to its density is undergo chemical change โดย chemical change ครับก็จะมีการเปลี่ยน transform one substance to one or more other substances เห็นไหมก็คือเป็นการเปลี่ยนหนึ่งสารไปเป็นสารที่มากกว่าหนึ่งก็คือตัวใหม่หรืออาจจะยังคงมีองค์ประกอบเดิมอยู่แต่แค่เป็นรูปแบบใหม่มากขึ้นนี่คือการเปลี่ยน chemical นะครับทางด้าน chemical ตัวอย่างก็คือการเกิดสนิมฮะก็คือเป็น reaction ระหว่าง water ธาตุถูกไหมครับเหล็กแล้วก็ออกซิเจนเจอกันมันก็จะเกิดมาเป็นไอตัวสีเข้มๆบนเหล็กอะที่เป็นสนิมอะนั่นแหละก็คือ chemical change แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะใดๆของโลหะตัวนั้นใช่ปะมันก็แค่มีอะไรมาเกาะมากขึ้นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปทางเคมีนั่นเองก็จะเห็นเป็นสนิมเนี่ยมันภาพเนี่ยครับก็จะเห็นเป็นสีดำๆน้ำตาลๆเนาะโอเคนี่ก็คือลักษณะทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีของสารนั่นเองนะครับทีนี้อันเนี้ยคือพื้นฐานและที่จะต้องรู้นะครับทีนี้พี่ก็สรุปอันนี้มาให้เป็นแผนภาพนะครับว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้างวันนี้เราเรียน2เรื่องเลยเนาะก็คือ element กับ compound นะครับก็จะเป็นพาร์ทฝั่งนี้นะ element compound ก็จะประกอบไปด้วย elements กับ compound ซึ่งตัว element ตัวเนี้ยครับก็คือเป็นสารบริสุทธิ์ compound ก็ถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์เหมือนกันแต่ว่าประกอบไปด้วย element รวมกันโดยมีการเชื่อมกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับซึ่งก็จะเรียกว่า bonding เนาะก็จะมี ionic กับ covalent นะครับแล้วก็รวมกันเป็นสูตรทางเคมีส่วน property ของสารก็จะมี physical property กับ chemical property นะครับ physical เราก็ต้องพูดถึงสถานะหรือ state ของสารก่อนแล้วการเปลี่ยนสถานะของสารเกิดขึ้นได้ยังไงโดยการให้ความร้อนถูกไหมนะครับแล้วก็สถานะของสารหรือ physical property อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความหนาแน่นของสารที่จะล้อตามมวลแล้วก็ปริมาตรนะครับทีนี้อีกอันหนึ่ง chemical change ส่วนไหนก็จะเป็นการเผาไหม้นะครับการเกิดสนิมหรือว่าการทำให้เกิด other substances ตัวอื่นขึ้นมานั่นเองและทั้งหมดนะครับในภาพนี้กำลังจะบอกว่าเมื่อ Messer อะครับมันมีคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีแล้วก็มีพันธะอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วอะมันก็จะเกิดกลายเป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมนะครับที่จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งต่อไปนะที่เกี่ยวข้องกับสารเดียวกับสารเนื้อผสม
และสุดท้ายคือการคำนวณครับพอเราเรียนเรื่องelement compounds หรือว่า physical property กับ chemical property เสร็จแล้วเนี่ยจะเอาความรู้พวกเนี้ยครับไป apply ในเรื่องของการคำนวณต่อก็คือ1เราต้องรู้ว่าสารแต่ละประเภทมีองค์ประกอบอะไรบ้างและต้องคำนวณความเข้มข้นของมันออกมาได้นะครับแล้วก็สารแต่ละชนิดโดยเฉพาะสารกัมมันตภาพรังสีก็จะต้องคำนวณ half life อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทางกายภาพและเคมีของสสารแล้วก็เรื่องของสสารนั่นเองและสุดท้ายอย่างที่บอกก็คือจะเป็นในเรื่องของ heat energy นะครับก็สรุปมาให้แล้วเนาะก็คือ Q เท่ากับ ml แล้วก็ Q เท่ากับ mc delta t แล้วภาพนี้ก็ล้อเลียนตาม physical change ก็คือเริ่มจากไอซ์ศูนย์เปลี่ยนเป็นวอเตอร์ศูนย์จากวอเตอร์ศูนย์เป็นวอเตอร์100จากวอเตอร์100เป็นเวเปอร์100ดังนั้นน่ะเราก็จะสามารถหาพลังงานความร้อนในการเปลี่ยนจากสถานะของแข็งกลายเป็นแก๊สได้โดยการหาพลังงานความร้อนรวมเท่ากับ Q ที่1ในการเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว Q ที่2ก็คือจากของเหลวกลายเป็นของเหลวแต่อุณหภูมิสูงขึ้น Q ที่3ก็คือเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นไอเราก็จะเอา Q1 Q2 Q3 รวมกันก็กลายเป็น Q รวมเนี่ยแหละก็คือเป็นการคำนวณพลังงานความร้อนนะครับรวมไปถึงถ้าเราเอาสาร2ชนิดนะครับเอามาผสมกันอันนึงมีอุณหภูมิต่ำกว่าอันนึงมีอุณหภูมิที่สูงกว่าไอ้ตัวที่สูงกว่าเนี่ยมันก็ต้องทำตัวเองให้ลดลงใช่ไหมครับเพื่อเข้าสมดุลอันใหม่ส่วนอุณหภูมิที่ต่ำกว่าก็จะต้องทำตัวเองให้สูงขึ้นแล้วก็เอามาบาลานซ์กันตรงกลางมันก็จะกลายเป็นสมดุลความร้อนที่จะต้องคำนวณระหว่าง Q กับ Q เทียบเท่ากันแต่อยู่ที่ว่าลักษณะโจทย์ที่เขาให้มามันจะเป็นแบบไหนจะใช้ ml หรือว่าจะใช้ mc delta t ก็แทนค่าได้เลยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอันนี้คือการเอาไปใช้นะครับในเรื่องของสสารโอเคนะครับก็คือเอาไปใช้เรื่องของการคำนวณความเข้มข้นดูครึ่งชีวิตของสารแต่ละประเภทโดยเฉพาะสารกัมมันตภาพรังสีนะครับเพราะว่ากัมมันตภาพรังสีก็อยู่ในตารางธาตุเหมือนกันและ heat energy ที่สนามสอบไหนก็ตามยังไงก็ต้องมีการคำนวณเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของเคมีนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสรุปก็คืออันนี้ก็คือสามารถที่จะแบบเอาไปเป็นช็อตโน้ตของตัวเองได้เลยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ substance element compound แล้วก็ matter นะครับสำหรับวันนี้นะฮะประมาณนี้ครับ